ไปเลยใส่อีกใส่ไปใส่ไปใส่ไปใส่อีกอ่ะอีกถ้วยนึงเอาถ้วยใหญ่มานี่หน่อยดิใส่เบาถ้วยใหญ่นี้ถ้วยใหญ่กว่านี้หน่อยดิเอาถ้วยใหญ่มามันย่างสุกแล้วแต่มันก็เป็นสีชมพูอยู่ดี หรือว่ามันเป็นเพราะว่าหมัก น่าจะหมักนะ